ยามเย็นช่วงเลิกงานครับฝนก็รินตกฝนจะรู้เวลามากจะตกช่วงเวลาคนเลิกงานครับนี่ก็น่าจะเป็นพายุเข้านะตกทุกวันนะแถวจังหวัดชลลมอย่างไรแกงสีขาตามทูมวัดพระลมมาในใดเนี่ยถ้ามันหักล้มขึ้นมาเนี่ยขับรถผ่านนี่เรียบร้อยเลยนะเนี่ยต้นมะพร้าวเนี่ยจะกินข้าวกันยังไงเนาะเนี่ยฝนตกแบบนี้เนี่ยดูลมลมแรงนะได้กินแล้วจ้ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนราศักดิ์ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ